เจ้าพ่อจอมทัพให้โชคไม่มีแผ่วอ่อมเพลงอีกแล้วแฟนคลับแซวด่ารัฐบาลจนได้ดีเจ้าพ่อจอมทัพให้โชคไม่มีแผ่วอ่อมสกาวใจเฮงอีกแล้วสื่อเลขปีเกิดลูกชายถูกเลขท้าย3ตัว8ใบอึ้งดวงดีถูกทุกงวดแฟนคลับแซวด่ารัฐบาลจนได้ดีดวงดีไม่มีแผ่วถูกหวยทุกงวดอ่อมสกาวใจได้เฮลั่นอีกแล้วกับผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่16สิงหาคม2564งานนี้น้องจอมทัพลูกชายหัวแก้วหัวแหวนยังคงให้โชคต่อเนื่องไม่มีแผ่วจริงๆโดยแม่อ่อมโพสต์ภาพถูกหวยคู่กับลูกชายระบุว่างวดนี้มานะคะซื้อไม่เยอะซื้อปีเกิดเจ้าพ่อจอมทัพถูกเลขท้าย3ตัว8ใบซื้อกับน้องคนขายลอตเตอรี่6ใบซื้อในเว็บกองสลาก2ใบถูกเลขท้าย2ตัว1ใบซื้อกับน้องคนขายลอตเตอรี่ขอบคุณปีเกิดเจ้าพ่อจอมทัพ2560อันนี้ก็มีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีมากมายอาทิเอาอีกแล้วเจ้าพ่อจอมทัพไม่แผ่วเลยดวงดีมากถูกทุกงวดเลยงวดหน้าต้องตามบ้างแล้วเจ้าพ่อจอมทัพจัดให้แม่อ่อมทุกงวดเลยแม่นกว่าแม่น้ำหนึ่งก็จะพ่อจอมทัพนี่แหละดาราผู้มีจิตใจดีมาจะเฮงเฮงเฮงด่ารัฐบาลจนได้ดีอ่ะแม่ขอขอบคุณภาพไอจีอ่อมสกาวใจภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าวข่าวสดค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ